ฝึกธุดงค์ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จะขอเล่าความเป็นมาสมัยที่บวชใหม่ๆเพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเห็นปฏิปทาในปัจจุบันก็ดีเมื่อเห็นความเป็นมาต่างๆในปัจจุบันก็ตามอาจจะคิดว่าตอนบวชใหม่ๆคงจะเป็นพระที่มีการเคร่งครัดมัธยัสถ์มากเพราะว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานคำว่าลูกศิษย์หลวงพ่อปานนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็จงอย่าคิดว่าเหมือนหลวงพ่อปานทุกองค์หรือว่าจะปฏิบัติคล้ายคลึงหลวงพ่อปานทุกองค์ก็หาไม่ความจริงพระที่ปฏิบัติตามหลวงพ่อปานจริงๆมีไม่ถึง100 ละ 2ขอกล่าวด้วยความจริงใจนอกนั้นก็เป็นพระที่อาศัยบารมีกินทั้งนั้นแต่ทว่ามีอาการเบ่งเวลาไปทางไหนเขาบอกว่าพระวัดบางนมโคก็มีคนก็มีความเคารพถือว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อปานนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาจะถือว่าหัวหน้าท่านดีแต่ลูกน้องจะดีเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่แม้แต่ที่วัดท่าสูงเองก็เหมือนกันจงอย่าคิดว่าท่านจะเป็นนักสมถวิปัสสนากันทุกองค์บางองค์ก็ยังถือว่าปฏิบัติถูกต้องตามพระธรรมวินัยใช้ได้ก็มีอยู่บางองค์ที่มีการเคร่งครัดมัธยัสถ์ในสมถภาวนาก็มีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าพระส่วนใหญ่ประกอบกับงานของวัดห่วงงานวัดสนใจในงานวัดดีอาจจะมีบ้างที่ขี้เกียจจะมีบ้างหรือเปล่าก็มองไม่เห็นแต่ถือว่าทำงานกันตามหน้าที่รู้สึกว่าจะดีกว่าสมัยนั้นมากก็รวมความว่าจะมาเล่าเรื่องอาตมาเองก็แล้วกันคนอื่นจะไปนินทาเขาทำไมความจริงไม่ตั้งใจนินทาแต่ขอเลาะเข้าแล้วไม่ใช่นินทาเล่าสู่กันฟังเมื่อสมัยที่บวชใหม่ๆก็มีผ้าห่มไม่ดีผ้าก็เป็นผ้าดิบเมื่อบวชเข้ามาแล้วรู้สึกว่าบวชเข้ามาประมาณ1 เดือนอารมณ์ของพระ1 เดือนนี้ความเป็นพระน้อยเต็มทีนอกจากระวังพระธรรมวินัยเพราะว่าเห็นอะไรมันดีหมดเห็นทรัพย์สินต่างๆก็ดีหมดเห็นสาวๆก็สวยหมดตอนเห็นสาวๆสวยหมดนี่มันจะดีมากเกินไปก็มาคิดในใจว่าผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้กิเลสหดแต่ถ้าอย่างนั้นก็ลองปฏิบัติธุดงค์13นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมันไม่จำเป็นต้องเข้าป่าเข้ารกเสมอไปหรอกไปถามหลวงพ่อปานท่านบอกว่าอยากจะปฏิบัติธุดงค์ตามแบบฉบับในธรรมวิภาคปริเฉด2จะทำได้ไหมท่านบอกว่าทำได้ท่านถามว่าเธอต้องการอะไรก็ต้องการอันดับแรกเอกาสนิกังขะก็หมายความว่ากินข้าวเวลาเดียว2เตจิวรีกังคะใช้ผ้า3 ผืนเอาภาษาไทยดีกว่าเอา2 อย่างนี้ก่อนหลวงพ่อปานบอกได้ฉันจะขึ้นให้แล้วท่านก็แนะนำการปฏิบัติธุดงค์กินข้าวเวลาเดียวใช้ผ้า3 ผืนแต่ความจริงเวลาเขามีผ้าอาบน้ำฝนเพิ่มขึ้นมาก็มีเป็นผ้าพัดเมื่อถึงเวลาวันโกนทีก็ซักย้อมสบงจีวรใช้ผ้าอาบนุ่งก็ย้อมกันทีวันโกนก็ย้อมทีผ้าสมัยนั้นต้องย้อมเพราะสีตก
ผ้าสีตกนี้ดีทำให้พระสีสวย เพราะสีผ้าตกเข้ามาในเนื้อผ้าลองกินข้าวเวลาเดียวอยู่1 ปีอาหารที่วัดบางนมโคเวลานั้นไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้มากมายเหมือนกับวัดท่าสุงเวลานี้มันก็เหมือนวัดท่าสุงเมื่ออาตมาอยู่ใหม่ๆคือไม่ค่อยจะมีอะไรกินหลวงพ่อป้านก็ต้องแกงหม้อใหญ่ๆ1 หม้อหุงข้าวกระทะข้าวบิณฑบาตก็ไม่พอกินแกงก็ไม่พอกับข้าวที่ฉันเช้าแล้วก็ต้องเก็บไว้เพลรวมความว่าเพลกับเช้ากินข้าวเหมือนกันพอมาถือเอกาเข้ากับข้าวที่ถือว่าเป็นพื้นฐานก็คือปลาย่างกับน้ำปลาแล้วก็พริกแห้งบ้างพริกขี้หนูบ้างอะไรก็ตามเท่าที่มีหั่นใส่กินเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันบางทีมีผักบุ้งก็เอาผักบุ้งมาต้มกินกับน้ำปลากับพริกก็เผ็ดน้ำปลาก็เค็มผักบุ้งก็จืดก็ใช้ได้แบบนี้1 ปีสังเกตดูแล้วกิเลสมันตกไหมถึงแม้ว่าจะกินข้าวเวลาเดียวถือผ้า3 ผืนก็ทำตัวเสมอกับพระต่างๆคือว่าก็ยังสมาคมกับพระตามปกติเวลาที่ว่างจากการเจริญกรรมฐานสำหรับกรรมฐานนี้ว่ากันปกติตั้งแต่วันแรกก็เป็นอันว่ากินข้าวเวลาเดียวมา1 ปีสังเกตดูกำลังจิตใจทั้งที่เจริญสมาธิกรรมฐานด้วยสมัยแรกก็ใช้ภาวนาพุทโธอย่างเดียวได้ใช้กำลังวิปัสสนาญาณเข้าบ้างก็ไม่มากก็ทำแบบนกแก้วนกขุนทองแต่ว่าภาวนาไม่เลิกภาวนานี้ไม่เลิกแน่เดินไปไหนเดินไปเดินมาก็ภาวนาเว้นไว้แต่คุยกับเพื่อนก็คุยไปเมื่อเลิกคุยก็ภาวนาเวลาไปบิณฑบาตก็ว่าอิติปิโสว่าเรื่อยไปจนกว่าจะกลับนึกในใจนะอย่างนี้1 ปีกิเลสไม่ตกเลยมองดูสาวๆยังสวยมองดูเงินทองยังมีค่ามองดูทุกอย่างท่าทางมันดีอย่างดีก็นึกในใจว่าการถือเอาเอกากินข้าวเวลาเดียวบางคนเขาถือว่าเคร่งครัดมัธยะแต่เนื้อแท้จริงแล้วกิเลสยังท่วมหัวตามเดิมต่อมาเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่กินข้าวไม่กินของคาวจะเรียกว่ากินเจหรือกินเจอะไรก็ตามใจเถอะขึ้นชื่อว่าของคาวไม่กินแต่ก็ไม่บอกชาวบ้านให้ทราบถ้าบอกแล้วเขาจะทำมาลำบากเราก็บิณฑบาตมาแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นของคาวเราก็ไม่กินนั่งกินรวมวงกับพระธรรมดาไม่ได้แยกไปไหนแต่เลือกกินแต่ของที่มันไม่มีคาวขณะที่ไม่กินของคาวนี้ใช้เวลา3 ปีก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตามเดิมในที่สุดกิเลสก็ไม่ตกสาวๆก็ยังสวยเงินก็ยังมีค่าวัตถุต่างๆก็ยังมีค่ามากสวยสดงดงามเลยมีความเข้าใจว่าการที่เราปฏิบัติทางกายแบบนี้ตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ท่านตรัสว่ามรรคผลไม่ได้เกิดจากทางกายมันเกิดจากทางใจแต่ว่านี่มีอะไรแปลกอยู่อย่างหนึ่งขณะที่ตั้งใจว่าจะไม่กินของคาวบังเอิญวันหนึ่งในระหว่างที่ยังไม่กินของคาวนั้นมีญาติโยมเขามาถวายข้าวต้มเครื่องหลวงพ่อเขานิมนต์ทางวัดจะไม่ฉันก็เกรงใจเขาจะฉันก็เกรงก็คิดว่ามันเสียสัจจะเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเจ้าค่ะโปรดสักชาม1เถิดถึงแม้ว่าจะไม่ถือว่าจะถือว่าไม่ฉันของคาวก็โปรดสักชามพอกินเข้าไปช้อนที่
ทำท่าอืดพอช้อนที่สองอาเจียนทันทีอาเจียนอย่างหนักญาติโยมตกใจต้องหาของไม่มีข่าวมาให้พอพ้น3 ปีไปแล้วก็กินของข่าวตามเดิมตอนที่ถือเอกาด้วยไม่กินของข่าวด้วยบรรดาญาติโยมทั้งหลายกิเลสมันก็ยังดีตามเดิมยังไม่ไปไหนเลยสาวสวยก็ยังสวยตามเดิมเงินมีค่าก็ยังมีค่าตามเดิมวัตถุต่างๆก็ยังสวยสดงดงามตามเดิมอารมณ์ต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนักเว้นไว้ว่าจะคุมด้วยกำลังของภาวนาหรือพิจารณาบ้างในบางโอกาสเท่านั้นก็เป็นอันว่าปฏิปทาเดิมจริงๆสำหรับการปฏิบัติตัวก็เหมือนกันพระท่านนั่งคุยกันที่ไหนไปที่ไหนก็ไปด้วยกันเว้นไว้แต่เวลาอยู่เราก็อยู่ในป่าช้าของเราตามปกติเวลาออกมาก็คุยสนุกสนานตามปกติธรรมดาไม่แสดงตัวว่าฉันกับเธอนะไม่เหมือนกันนะตัดมานะตัวนี้ออกไปต่อมาก็มีความรู้สึกทางใจว่าเรานี้คงไม่สามารถชนะกิเลสแน่ถ้าไม่ชนะกิเลสเราจะอยู่หรือเราจะสึกในเมื่อเราออกพรรษาไปแล้วก็มานั่งปรึกษากัน3 องค์ว่าถ้าเราอยู่ต่อไปเราก็ขาดจากงานที่เราเป็นลูกจ้างเขานี่เราลาเขามาเพียงไม่กี่เดือนเวลานี้มันก็ครบแล้วถ้าหากว่าเกินเวลาไปถ้าเราสึกไปเขาก็ไม่จ้างเราถ้าเราจะอยู่ถ้าอยู่ไม่ตลอดมันก็ไม่ดีเหมือนกันเวลานี้กิเลสทุกอย่างมันก็ห้ามหันเราไม่ได้ห้ามหันกิเลสถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราสึกกันดีกว่าสึกไปหากิเลสอยู่กับกิเลสให้มันช้ำใจให้มันเบื่อกิเลสเพราะขาดการเคล้าคลึงกับกิเลสในเมื่อเราเบื่อกิเลสเราก็บวชใหม่ปรึกษากันตอนเช้าพอดีตอนเช้าหลวงพ่อปานท่านก็เดินผ่านมาถึงหน้าบันไดท่านก็เอาไม้เคาะบันไดก๊อกก๊อกก๊อกหันไปหาท่านยกมือไหว้ท่านบอกว่าอย่างไรอยากไปหาเป็นขี้ข้ากิเลสอย่างนั้นหรือมันไม่มีทางชนะมันหรอกออกไปแล้วนอกจากตัวเราคนเดียวเราก็ห่วงขันธ์ 5ต่อไปไม่ช้านี้คุณระหว่างที่บวชอยู่นี่ผู้หญิงเขาจ้องหลายคนนะทั้ง3 องค์นี่แกอย่านึกว่าฉันเป็นพระแกฉันไม่รู้นะฉันรู้ว่าใครเขาจ้องเธอหลายคนและคนที่จ้องเธอหลายคนนี่สักคนหนึ่งในจำนวนนั้นอาจจะชนะใจเธอในเมื่อเขาชนะใจเธอแล้วเธอก็แต่งงานกับเขาแต่งงานก็เลยเป็นขันธ์10คนเดียวขันธ์5 2 คนขันธ์10ต่อมาลูกออกมาก็เป็นขันธ์15ลูกออกมาอีกก็เป็นขันธ์20เพียงแต่ขันธ์5อย่างเดียวยังมีทุกอย่างนี้จะต้องการขันธ์20 30 40ขันธ์มันจะมีความสุขได้อย่างไรความห่วงใยที่คิดว่าจะตัดกิเลสมันตัดไม่ออกกิเลสมันพอกมากขึ้นตัดสินใจเองก็แล้วกันนะว่าอยากจะเป็นอิสระหรืออยากจะเป็นขี้ข้ากิเลสต่อไปท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มท่านก็เดินกลับเราก็นึกในใจว่ามีเมียเราก็เป็นขี้ข้าเมียมีลูกเราก็เป็นขี้ข้าลูกไปไหนไม่มีอิสระบวชต่อไปดีกว่าเมื่อมันทนไม่ไหวจริงๆเราก็ศึกแล้วเรารับจ้างที่เดิมไม่ได้เราก็ทำมาหากินปลูกผักปลูกหญ้าไปตามเรื่องตามราวก็แล้วกันฐานะก็พอมีอยู่บ้างมันไม่ร่ำไม่รวยก็ช่างมันเถอะพอกินไปวันๆก็ตัดสินใจอยู่นี่เป็นเรื่องปกติเราปกติธรรมดานะญาติโยมนะอย่าไปนึกว่าพระที่กิน
ข้าวเวลาเดียวเคร่งครัดดีกว่าพระอื่นอย่าไปคิดนะแต่องค์อื่นนั้นอาจจะดีก็ได้แต่อาตมากิเลสมันเท่าหัวท่วมหัวมาแล้วกินข้าวเวลาเดียวแล้วแถมกินเจประเภทไม่บอกชาวบ้านนี่มันพิลึกพิลั่นนะล่ะกับข้าวที่เขาหามาให้เขาใส่บาตรมาให้บางทีมันก็มีคาวทั้งหมดทำอย่างไรเอาน้ำปลากับหัวหอมมาเป็นกับข้าวหัวหอมธรรมดานี่เป็นกับข้าวกินเป็นปกติอย่างนี้กิเลสมันยังไม่หดเลยถ้าเราจะถือมังสวิรัติหรือกินเจจริงๆกิเลสมันจะหดได้อย่างไรเขาทำกับข้าวเวลานี้มันดีมากกับข้าวเจนี่บางทีไม่รู้ว่าเจแฮมมีอะไรหรอกเป็นหมูบ้างเป็นเนื้อบ้างไก่เป็นไก่บ้างตักไปพับอ้าวนี่มันไม่ใช่นี่หว่ามันของปลอมก็รวมความว่าคนอื่นอาจจะรดได้แต่อาตมามันไม่รดก็ตัดสินใจว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราออกธุดงค์กันธุดงค์ในวัดเราก็ทำแล้วคือใช้ผ้า3 ผืนและถือเอกาบางครั้งเราก็ถือเนสัญชิกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานทำก็ทำแล้วเป็นปกติกิเลสมันยังไม่ลดไปสักตัวราคะความรักมันยังมีโลภะความโลภมันยังมีโทสะความโกรธมันยังมีโมหะความหลงมันยังมีตัวอยากจึงตัดสินใจธุดงค์พรรษาที่2ตัดสินใจธุดงค์หลวงพ่อปานก็ฝึกธุดงค์ให้ท่านก็ถามว่าเธอจะธุดงค์อย่างปกติหรืออุกิจก็ถามว่าปกติเป็นอย่างไรครับท่านบอกก็เดินไปปกติก็เดินไปตามหลังบ้านปรากฏตามหลังบ้านชาวบ้านเขาใส่บาตรถ้าอุกิจจะต้องเดินเข้าป่าลึกถ้าไม่ดีไม่พอเทวดาไม่ให้เข้ากินถ้าคืนไหนวันไหนจิตใจเราบริสุทธิ์รุ่งเช้าเทวดาจะใส่บาตรให้ก็เลยตัดสินใจบอกว่าผมต้องการอุกิจครับมันทำอย่างจริงๆเอาจริงๆท่านก็เลยฝึกธุดงค์ให้อันดับแรกก็ฝึกธุดงค์ในป่าช้าหาทางบิณฑบาตกับเทวดาหากินกับเทวดานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมันยากจริงๆเอาบาตรไปแขวนกับต้นไม้แล้วยืนหลับตาพักหนึ่งภาวนาตามความต้องการพักใหญ่ๆเปิดบาตรดูมันจะมีบาตรเปล่าต้องกินข้าวคนอื่นทำแบบนี้มาประมาณ15 วันพอวันที่16หรือ17จำไม่ได้หลับตาภาวนาอยู่เฉยๆพอจิตเป็นสุขความจริงวันแรกๆมันทำไม่ถูกก็คิดว่าเมื่อไหร่เทวดาจะมาภาวนาไปคิดถึงเทวดาไปจิตมันฟุ้งซ่านวันนั้นตัดสินใจตามนี้เทวดาจะมาหรือไม่มาก็ช่างเถิดฉันก็มีข้าวกินจากพระอื่นเขาบิณฑบาตมาให้ก็ทำใจสบายจับอานาปานสติแล้วก็เจริญพุทธานุสติเห็นภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นที่ท่านเคยฝึกเคยแสดงให้ปรากฏสวยอารามมากโอ้โหแท่นใหญ่เบ้อเร่อยิ้มแฉ่งเล็มฝีปากแดงผมดำสวยสดงดงามก็มีคนปฏิบัติอยู่คนหนึ่งชื่อพุทธท่านเรียกมหาพุทธเมื่อเห็นท่านก็ดูท่านเพลินชื่นใจประเดี๋ยวได้ยินเสียงฝาบาทดังกักก้องแล้วมหาพุทธก็บอกว่าคุณลืมตาได้แล้วเทวดาใส่บาตรแล้ววันนี้คุณทำถูกทำอย่างนี้ต่อไปทุกวันนะจะไม่พลาดจากการได้กินข้าวจากเทวดาแล้วภาพท่านก็หายไปพอลืมตาขึ้นมาเปิดฝาบาตรดูมีข้าวในบาตรสีเหลืองๆน้อยๆและมีดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นมาในการก่อนมีอยู่1 ดอกเอาข้าวมากินมันมีรสหวานน้อยๆมีอารมณ์ชุ่มชื่นตอนนี้ก็ได้ท่าแล้ววันหลังต่อมาก็ใช้วิธีแบบนี้หลับตาปุ๊บไม่สนใจกับใครสนใจพระพุทธเจ้าอย่างเดียวภาวนาพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ
และนึกภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นตอนแรกท่านมาให้เห็นตอนหลังเรานึกเห็นเอาเองนึกเอานึกเห็นเอาเองจิตก็เห็นภาพชัดเจนเหมือนกับที่ท่านมาให้เห็นพอได้ยินเสียงฝาบาทเก้งก็ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าเสร็จลืมตาขึ้นมามีข้าวตามเดิมซ้อมอย่างนี้อยู่ในป่าช้า15 วันถ้าถามว่าในยามปกติหลังจากนั้นกับพระอื่นก็เล่นกับเขาธรรมดาเขาคุยสนุกเราก็คุยสนุกเขาแบบไหนเราก็แบบนั้นก็ถือว่าแค่อะไรก็แค่กันเวลาปกติก็เป็นปกติหลังจากนั้นเมื่อครบ15 วันเสร็จท่านไปส่งที่ป่าโน้นป่าศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี3 องค์ไปซ้อมกันที่นั่นท่านบอกว่าอีกคราวนี้แหละถ้าแกไม่ได้กินข้าวเทวดาไม่ให้แกก็ไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นเพราะไม่มีวัดที่อาศัยไม่มีบ้านที่อาศัยก็ไม่ไกลบ้านนักแต่มันอยู่ในป่ากว่าจะเดินออกไปถึงบ้านก็ได้ก็2-3 ชั่วโมงก็ยิ่งไกลหนักเข้าไปความหวังไม่มีที่พึ่งอื่นอารมณ์ใจก็ยิ่งเป็นสุขอารมณ์ก็เป็นเอกคตารมณ์นั้นก็หมายความว่าทุกวันกินข้าวเทวดาได้ทุกวันและที่ดีไปกว่านั้นในป่าที่มีความสุขจริงๆก็คือว่ากลางวันทั้งที่อยู่ใกล้บ้านแสนใกล้ก็มีคนมาเป็นเพื่อนคุยแต่คนที่มาคุยนั้นทุกคนตาแข็งหมดไม่มีใครกระพริบตาพวกนี้ไม่กลัวผงเข้าตาเป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างผู้หญิงแก่ผู้ชายแก่ก็ดีเราถือว่าท่านเป็นครูเวลานี้เราอายุ20 ปีกว่าท่าน50-60ไม่ช้าเราก็50-60เหมือนท่านพอเห็นท่านปั๊บก็มีความคิดอย่างนั้นท่านผู้นั้นก็ยิ้มถามว่าท่านมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือก็ตอบว่าใช่ถามว่าโยมทำไมถึงมีความรู้สึกว่าอาตมาคิดอย่างนี้โยมก็บอกว่าโยมเป็นคนแก่เดิมทีเดียวก็มีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันโยมรู้ใจคนบางวันก็หาคนแก่ไม่ได้ก็มีแต่คนสาววัยรุ่นกับสาวเต็มตัวอายุไม่เกิน18 ปีถ้าเต็มตัววัยรุ่นก็13 14 15 16นี้มาเป็นฝูงนำอะไรต่ออะไรมาดะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นำมาก็เป็นดอกไม้มาถวายแล้วก็นั่งทำตาเล็กตาน้อยผู้หญิงคงรู้เรื่องกำลังตาเล็กตาน้อยนี่พอเห็นเธอทำแบบนั้นก็เลยบอกว่าหนูฉันน่ะแก่แล้วนะแล้วก็มีสาวคนหนึ่งบอกว่าเขาแก่กว่านี้ผู้หญิงเขายังเอาทำผัวกันเลยนี่ทำไมแก่เท่านี้จะเป็นผัวผู้หญิงไม่ได้หรือก็ตอบว่าถ้าแก่ธรรมดาพอเป็นผัวผู้หญิงได้แต่แก่เป็นพระนี่มันมีเมียไม่ได้เธอก็ถามว่าจะไม่สึกแน่หรือก็ตอบว่าถ้ายังไม่อยากสึกก็ไม่สึกถ้าอยากสึกเมื่อไหร่ก็จะสึกถามเธอถามว่ามีกำหนดไหมก็บอกว่ากำหนดไม่มีคุยไปคุยมาคุยไปเผลอประเดียวหันหน้ามากินน้ำมารินน้ำจากกระติกพอหันไปอีกทีแม่เจ้าประคุณเอ้ยพ้นจากความเป็นสาวฟันเฟินไม่มีแล้วตาโหลนหนังเหี่ยวไปเนี่ยแล้วบอกนี่ที่ฉันไม่มีเมียเพราะกลัวแบบนี้ก็ถามว่ากลัวอะไรก็กลัวไอ้หนังเหี่ยวแบบนี้เมื่อกี้มันสาวผ่องใสอย่างน่ากอดน่ารักนี่เวลานี้แม้แต่มือจะแตะตาจะมองก็ยังไม่อยากจะมองเลยแกก็หัวเราะชอบใจแกก็เลยบอกว่าท่านเริ่มชนะนะแล้วนะ
ถามชนะอะไรบอกว่าชนะความงามก็เลยบอกว่ายังเมื่อกี้ยังเห็นว่าสวยอยู่แต่ฉันก็คิดว่าที่ไม่ต้องการเธอเป็นเมียก็เพราะอะไรรู้ไหมเธอถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเธอเป็นนางฟ้าเธอไม่ใช่คนฉันไม่อยากจะเอาลมมาทำเมียฉันเธอก็หัวเราะชอบใจกลับมาสาวใหม่บอกรู้แล้วก็แล้วไปดีแล้วฉลาดอย่างนี้ก็ดีแล้วสักวันหนึ่งข้างหน้าคงเจอกันนี่เนี่ยแกมีลีลาหลายลีลา ต่อไปอีกวันหนึ่งเว้นไป1 วันพอวันที่3หลังจากวันนั้นนะก็ปรากฏว่ามีเสียงสาวคุยแฮมเสียงแพรกเสียงเพราะโหยหวนคำว่าโหยหวนไม่ใช่เสียงผีนะเสียงนิ่มนวลเสียงน่าฟังพอออกจากป่าแทนที่จะเป็นสาวกลายเป็นเสือโคร่งฝูงเบลอเดินย่าง3 สุ่มขุมเข้ามาก็นึกในใจมองไปหาเพื่อนถามเฮ้ยมีความรู้สึกอย่างไรโว้ยเพื่อนก็บอกว่าไอ้เสือพวกนี้มันไม่กระพริบตานะเลยบอกว่าตามธรรมดาเสือมันเห็นมันคนมันไม่กระพริบตาเพื่อนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกสังเกตดูให้ดีเจ้าเสือพวกนี้ขนมันไม่พองถ้าเสือจริงๆขนมันพองและอีกประการหนึ่งเสือมาเป็นฝูงอย่างนี้ไม่มีตามประเพณีเสือไม่มีต้องไปเดี่ยวอย่างเก่งเขาก็ไป2 ตัวผัวเมียเดินห่างกันแต่นี่มันมาเป็นฝูงคงไม่ใช่เสือธรรมดาก็เป็นเสืออย่างวานซืนนี่แหละผมคิดว่าพวกวานซืนนี้คงจะมาเพื่อนว่าอย่างนั้นในเมื่อสรุปแล้วก็เป็นอันว่าเมื่อเสือเมื่อเสือฝูงนั้นเข้ามาใกล้พวกเราก็นั่งเฉยๆกินข้าวกินน้ำตามธรรมดาเขาสูบบุหรี่ก็สูบไปอยากทำอะไรก็ทำท่าเหมือนกับไม่รู้ว่าเสือมามีเสือตัวหนึ่งรำคาญถามว่าไม่กลัวเสือหรือเจ้าคะเสือเสียท่าคำว่าเจ้าค่ะนี้เป็นผู้หญิงบอกว่าเอาแล้วแม่เสือกับบากเฮ้ยมาทำไมวานซืนนี้ก็มาเป็นรูปผู้หญิงสาวแล้วก็แก่มาวันนี้มาเป็นเสือสาวเป็นเสือไอ้พวกแกเป็นเสือแบบนี้ฉันจึงไม่มีเมียเพราะอะไรรู้ไหมถ้ามีสภาพเป็นเสือแบบนี้ยังชั่วสำคัญหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เพราะเสียงเพราะจริยานิ่มนวลแต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่เธอก็คว้าเสือกะบากขวางฉันนี่ฉันก็แย่นะสิแล้วพวกเธอก็หาคลื่นกับร่างกายเป็นนางฟ้าทีนี้เป็นนางฟ้าเต็มอัตราไม่ใช่คุณแล้วเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมากลีลาดีมากเธอก็บอกว่าพวกฉันนี่ที่ถ้าบิณฑบาตพวกฉันนี่มาใส่บาตรทุกวันเห็นว่าท่านมีพรหมวิหาร4ครบบถ้วนบริบูรณ์จำให้ดีนะท่านเห็นว่าท่านมีพรหมวิหาร4ครบถ้วนบริบูรณ์ประการหนึ่งประการที่2มีพุทธานุสติประการที่3มีธรรมานุสติประการที่4มีสังขานุสติประการที่5มีลีลานุสติประการที่6มีมรณนัสสติประการที่7มีอุปสมานุสติคือถือพระนิพพานเป็นที่ไปจึงมาใส่บาตรให้ก็เป็นอันว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกฉันจะไม่รบกวนก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้
ดีกว่าว่างๆก็มาคุยกันนะ อย่าปล่อยฉันเหงาเกินไปนะ ถ้ามาคุยทีหลังก็ไม่ต้องปลอปลอมกันมา เป็นนางฟ้าก็เป็นนางฟ้ากันไปเลย แล้วบอกว่าทำบุญอะไรจึงเป็นนางฟ้าอย่างนี้ ใครทำบุญอะไร ใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไรพ่อแม่ โคตรเง่าเราก็ไม่ได้ถามเขานะ ชื่ออะไรบอกมา บอกกันมา แล้วทำบุญแบบไหน จะได้ไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีนะว่างๆฉันจะมาเล่าสู่กันฟังว่าใครทำบุญอะไร จะเอาพวกฉันมาแต่ละคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่บ้านใกล้เคียงกับวัดของท่านก็มีนะ มีนี่2 คนนี้ อยู่ใกล้ๆถามว่าชื่ออะไรแกก็บอกชื่อ ถามว่าเป็นอะไรตายเป็นไข้ตาย เป็นคนใส่บาตรอยู่เสมออาศัยการใส่บาตรกับท่าน ฉันก็ไม่รู้ว่าเวลาใส่บาตรท่านภาวนาอิติปิโสแต่ว่าเวลาก่อนจะตายเห็นภาพพระพุทธเจ้าเด่นชัดมากแล้วท่านก็บอกว่าเธอใส่บาตรกับพระที่ภาวนาอิติปิโสนี่จะไปลงนรกไม่ได้ต้องไปสวรรค์แล้วฉันก็อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถามว่าโยมชื่ออะไรเธอก็ตอบว่าฉันชื่อภูคนบางนมโคทั้งหมดรู้จักคนชื่อภูทั้งหมดในสมัยนั้นก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ